ฟิร์นค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาอยู่กันที่หมวดโคเนื้อและกระบือนะคะภาควิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการจัดการโรงเรือนและอุปกรณ์นะคะจะเป็นยังไงกันนั้นไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ จะมาสอบถามว่าการผลิตโคเนื้อและกระบือมันมีความสำคัญยังไงบ้างคะคือแบบว่าในอดีตนะครับประเทศไทยนั้นได้มีการผลิตโคเนื้อขึ้นมาเพื่อใช้แรงงานครับตั้งแต่การทำไร่ไถนาแต่ในปัจจุบันนั้นเมื่อโคหรือกระบือมีอายุมากจนไม่สามารถที่จะใช้แรงงานได้ก็จะทำการจำหน่ายหรือนำมาเพื่อบริโภคแต่ในปัจจุบันที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการเพิ่มขึ้นของสังคมและประชากรทำให้บทบาทของการเลี้ยงโคเนื้อและกระบือในการใช้แรงงานลดลงกลับกลายเป็นการเลี้ยงเพื่อการจำหน่ายและการบริโภคเป็นส่วนใหญ่ซึ่งโรงเรือนและอุปกรณ์ก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเกษตรกรหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจการเลี้ยงโคเนื้อและกระบือเพื่อความสะดวกสบายเพื่อการจัดการด้านสุขาภิบาลและการจัดการด้านอื่นๆเฮ้ยหยีหมวดโคเนื้อและกระบือของพวกเราอ่ะมีรูปแบบของโรงเรือนอย่างไรหรอที่หมวดของเราก็จะมีโรงเรือนที่เป็นแบบหน้าจั่ว2 ชั้นลักษณะของโรงเรือนแบบนี้จะสร้างได้ยากกว่าโรงเรือนแบบอื่นแต่มีข้อดีคืออากาศภายในโรงเรือนจะเย็นกว่าโรงเรือนแบบอื่นทั้งนี้เพราะจั่ว2 ชั้นจะช่วยเป็นที่ระบายอากาศร้อนได้ดีทำให้สัตว์อยู่ได้อย่างสบายโดยไม่เกิดความเครียดเฟิร์นแล้วลักษณะของโรงเรือนที่ดีนี่เป็นยังไงบ้างเราคิดว่าลักษณะของโรงเรือนที่ดีมันต้องถูกขัดลักษณะก็คือสามารถป้องกันแดดและฝนได้มีการระบายถ่ายเทอากาศมีร่องระบายน้ำและสิ่งปฏิกูลโดยรอบโรงเรือนพื้นคอกเราทำความสะอาดได้ง่ายมีความสะดวกและคล่องตัวในการทำความสะอาด 2. แบบโรงเรือนเป็นแบบง่ายๆสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือขยับขยายได้ง่ายหรือเราสามารถนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อย่างอื่นได้เมื่อมีความจำเป็น 3. มีความแข็งแรงทนทานพอสมควรและราคาถูกด้วยใช้วัสดุก่อสร้างที่มีในท้องถิ่นและ 4. ความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงนอกจากเราจะคำนึงถึงเรื่องต่างๆแล้วเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของสัตว์ด้วยแล้วทำเลที่ตั้งของฟาร์มที่ดีนี่ควรจะเป็นยังไงหรอเราก็สงสัยเหมือนกันงั้นเราไปดูกันดีกว่าไหมไม่เหตุผลร้องไม่เหตุผลร้องไม่เหตุผลไม่เหตุผลไม่เหตุผลร้องสวัสดีครับกูทำอะไรอยู่คะพี่กำลังทำกฎร้องครับเขาไม่ให้กดร้องนะคะพี่กุ้งเพราะมีคนทำเสียหายมาทีหนึ่งแล้วไม่ใช่ครับวันนี้พี่นะครับมาปรับพื้นที่ในการที่จะสร้างโรงเรือนครับแล้วทำเลที่ตั้งของโรงเรือนที่ดีนี่ควรจะเป็นยังไงบ้างคะทำเลที่ตั้งและสภาพพื้นที่ 1. อยู่ใกล้แหล่งน้ำน้ำถือเป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่งของการทำฟาร์มโคตัวหนึ่งมีความต้องการน้ำวันละ 30-40 ลิตรในวันที่อากาศเย็นสบาย 2. อยู่ใกล้แหล่งพืชอาหารสัตว์เพราะจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งและลดต้นทุนการผลิตสภาพพื้นที่มีหลักที่ต้องพิจารณาดังนี้ 1. สร้างโรงเรือนหรือที่อยู่อาศัยของโคในที่ดอนเพื่อหลีกเลี่ยงหรือลดปัญหาความเฉอะแฉะของพื้นที่จุดที่ตั้งโรงเรือนและลานดินนอกโรงเรือนที่จะให้โคอยู่ควรจะสูงกว่าพื้นที่โดยรอบอย่างน้อยที่สุดประมาณ 30-50 เซนติเมตร 2. สภาพดินบริเวณที่จะสร้างคอกถ้าเป็นดินทรายกรวดจะดีกว่าดินโคลนหรือดินท้องนา 3. ต้องมีพื้นที่มากพอสำหรับการทำแปลงหญ้าการพึ่งแหล่งอาหารธรรมชาติสามารถทำได้ก็เพียงเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นอีกทั้งคุณภาพและปริมาณที่ได้มาในแต่ละวันก็ไม่มีความแน่นอนซึ่งจะสร้างปัญหาในเรื่องความไม่พอเพียงหรือความผันแปรของระดับคุณภาพของอาหารโคในแต่ละวันหรือแต่ละฤดูเป็นอย่างมากรู้อะไรไหมครับว่าโรงเรือนแต่ละโรงเรือนก็มีการจัดการที่แตกต่างกันสิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงในการจัดการโรงเรือนก็คือการกำจัดของเสียซึ่งการกำจัดของเสียนั้นจะทำให้สุขภาพโคโดยรวมในการวางแผนสร้างโรงเรือนจะต้องมีการพิจารณาถึงระบบ
ระบายของเสียออกจากโรงเรือนสิ่งขับถ่ายที่เป็นของแข็งสามารถนำออกจากโรงเรือนหรือลานดินได้ทุกวันส่วนน้ำล้างคอกและปัสสาวะจะถูกชะล้างไปตามคูน้ำที่มีความลาดเอียงออกไปจากบริเวณโรงเรือนไปยังบ่อพักหรือบ่อรวมเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปอีกทั้งยังมีข้อดีแก่ตัวโคในเรื่องความสบายและสุขศาสตร์โดยรวมคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับโรงเรือนแบบปล่อยอิสระมีดังนี้ 1. ขนาดของโรงเรือนพื้นที่ภายใต้โรงเรือนใช้เกณฑ์คำนวณว่าโค1ตัวต้องการพื้นที่ 3-5 ตารางเมตรต่อตัวและควรจะเผื่อพื้นที่ภายใต้โรงเรือนให้มากพอที่จะรับรองจำนวนโคที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นภายใน1ปีหรือ2ปีข้างหน้าและควรมีพื้นที่นอกโรงเรือนสำหรับการขยายตัวโรงเรือนให้ยาวออกไปในอนาคต 2. ความสูงและความกว้างลักษณะของโรงเรือนควรโล่งและโปร่งความสูงของหลังคาควรอยู่ในเกณฑ์ 4-5 เมตรและความกว้างของโรงเรือนไม่ควรเกิน2เท่าของความสูง 3. หลังคาวัสดุที่ใช้มุงหลังคาสามารถเลือกได้ตั้งแต่ใบหญ้าคาใบจากกระเบื้องและสังกะสีลักษณะของหลังคาถ้าเป็นโรงเรือนที่แคบมีหลังคาเรียบแบบเพิงหมาแหงนจะให้ประโยชน์ใช้สอยที่ดีแต่ถ้าโรงเรือนกว้างมีหลังคาแบบจั่ว2ชั้นจะช่วยการระบายอากาศได้ดีกว่าโดยเฉพาะช่วงลมสงบรางใส่หญ้าและอาหารควรจะวางอยู่ด้านข้างตามความยาวของโรงเรือนโดยมีที่บังคับหนีบคอโคไว้ขณะกินอาหารขนาดความกว้างของรางอาหารมีคำแนะนำที่ต่างกันไปโดยปกติไม่ควรน้อยกว่า60เซนติเมตรลานดินค่อนข้างจำเป็นสำหรับการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระในโรงเรือนโคที่ได้ยืนและเดินสลับไปมาระหว่างพื้นคอนกรีตและพื้นดินจะช่วยรักษาสุขภาพกีบให้ดีขึ้นแปลงน้ำควรจะสร้างในบริเวณลานดินหรือริมรั้วเป็นบ่อซีเมนต์มีน้ำไหลเต็มตลอดเวลาบ่อน้ำควรอยู่ในที่ร่มหรือมีเพิงคุ้มกันแดดไม่ควรให้บ่อน้ำตากแดดอยู่เพราะจะทำให้โคเครียดขณะที่อยู่ในอากาศร้อนอยู่แล้ว มันก็โดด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 มันก็โดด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  ทำไรอยู่อ่ะ ไล่ควายอยู่ ก๊อฟเรามีเรื่องสงสัยว่าหลักในการวางผังฟาร์มเนี่ยมันเป็นยังไงหรอ หลักในการวางผังฟาร์มเนี่ยก็จะคำนึงถึงเรื่องแรกเลยก็คือทางเข้าออกฟาร์มเนี่ยต้องมีทางเดียว 2. ห่างไกลจากที่ชุมชน 3. สภาพพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วก็มีแหล่งน้ำ 4. คอกพักโคก่อนเข้าฟาร์มและเพื่อจำหน่ายอยู่ริมรั้วและห่างไกลจากคอกอื่นๆ 5. มีบ่อน้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อนเข้าฟาร์ม 6. สำนักงานอยู่หน้าฟาร์ม 7. คอกสัตว์ที่ต้องดูแลใกล้ชิดคนอยู่ใกล้สายตาหรือใกล้สำนักงาน 8. คอกหย่านมควรอยู่ไกลจากคอกพ่อแม่พันธุ์และคอกปฏิบัติการควรอยู่ใกล้คอกพัก 9. คอกคลอดควรมีซองบังคับ 10. รั้วรอบนอกต้องแข็งแรงและทนทาน 11. ที่ให้อาหารควรอยู่ใกล้คอกพัก 12. แปลงหญ้าใกล้คอกสัตว์ควรเป็นหญ้าชนิดตัดสดและ 13. แปลงหญ้าที่คุณภาพดีเวลาปล่อยแทะเล็มควรมีร่มเงาอ่างน้ำ สวัสดีครับในการเลี้ยงโคเนื้อนะครับก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐานนะครับที่ต้องใช้ในการเลี้ยงนะครับก่อนอื่นเราจะมารู้จักนะครับอุปกรณ์แต่ละชนิดนะครับแล้ววิธีการใช้นะครับอันดับแรกนะครับจะเป็นเหล็กศูนย์เขานะครับเราจะทำการศูนย์เขาโคนะครับเพื่อทำลายกลุ่มเขาไม่ให้เขาโคงอกนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กตีเบอร์ร้อนนะครับเราจะใช้ตีเบอร์สำหรับโคนะครับเพื่อทำพันธุ์ประวัตินะครับและชิ้นต่อมานะครับจะเป็นเหล็กตัดเขานะครับสำหรับโคที่มีเขาที่ยาวแล้วนะครับเราทำการตัดเขาก่อนที่จะทำการศูนย์เขานะครับก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์ตอนครับสำหรับโคนะครับเพศผู้นะครับที่เราไม่ต้องการที่จะทำเป็นพ่อพันธุ์หรือที่จะทำการขยายพันธุ์นะครับเราทำการตอนนะครับแล้วชิ้นสุดท้ายนะครับจะเป็นเชือกบังคับโคเราใช้บังคับโคในการ
เอาวัคซีนหรือบังคับกฎในการจัดการต่างๆนะครับ ไม่เห็นผลน้องไม่เห็นผลน้องไม่เห็นผลไม่